สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับเบาเอกดวงดีคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เบาเอกได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่น้องคือเก่ามื้อนี้ได้ย่างน้ำตกพี่น้องย่างซีนน้ำตกสีกล้วยบักนาวพี่น้องน้ำจิ้มขมๆพี่น้องขันบักนาวย่างน้ำตกพี่น้องหอมๆใหม่ๆแซ่บๆพี่น้องลองเบิ่งสิแซ่บบ่บีบมะนาวขันบีบมะนาวหวดนะพี่น้องเนาะมาพี่น้องไหมกินข้าวร่วมกันแซ่บๆมื้อนี้น้ำตกสำราญเลยนะอย่างปีสำราญพี่น้องบวงไปเลยครับแซ่บผักกาดก็มีสลัดต้นหอมพี่น้องบ่มีผักหลายมื้อนี้แซ่บแซ่บเจียวครบลำพี่น้องเขนเล่
จวดจ้าพี่น้องเลยแซ่บพี่น้องเลยอิ่มเนาะสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วบ่เอกก็สิขอลาไปก่อนพี่น้องพอกันไม่คลิปหนะฝากติดตามนะพี่น้องสบายดี